รู้กันไหมพระสยามเทวาธิราชที่เป็นเทวดาประจำบ้านเมืองเราเนี่ยมีที่มาจากไหนบางคนเขาบอกว่าเพิ่งจะสร้างขึ้นมาค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเวลาที่พูดถึงพระสยามเทวาธิราชเนี่ยนะคะเชื่อว่าจะมีคนแบ่งออกเป็น2กลุ่มทันทีค่ะกลุ่มแรกก็จะรู้ว่าอ๋อนี่คือเทวดาประจำบ้านเมืองเราเป็นเทวดาที่เราจะสวดภาวนาถึงเวลาที่มีวิกฤตบ้านเมืองต่างๆเราก็จะชอบพูดถึงกันว่าขอให้พระสยามเทวาธิราชปกป้องบ้านเมืองเราดูนี่นั่นในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่านี่เป็นเทวดาใหม่ยุคใหม่มากๆเลยเพิ่งจะสร้างขึ้นมาได้ไม่นานนี้เองสร้างขึ้นมาเพราะว่าการเมืองนะคำถามคือแล้วสรุปพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเป็นใครมีที่มาจากไหนคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆจริงหรือเปล่าวันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับพระสยามเทวาธิราชมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นเนี่ยนะคะเราต้องมาพูดกันก่อนค่ะว่าพระสยามเทวาธิราชคือใครเราเคยได้ยินชื่อพระสยามเทวาธิราชกันมาแทบจะทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วแหละแต่ถ้าเราไปดูจากชื่อของพระสยามเทวาธิราชเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าประกอบไปด้วยคำว่าพระสยามเทวาแล้วก็อธิราชค่ะซึ่งถ้าแปลง่ายๆจากชื่อเนี่ยนะคะก็จะหมายถึงเทวดาผู้เป็นใหญ่ผู้พิทักษ์แผ่นดินสยามนะคะซึ่งก็จะเป็นเทวดาที่เรารู้กันค่ะว่านี่คือเทวดาที่คอยปกป้องบ้านเมืองให้เราเจริญรุ่งเรืองให้เราอยู่อย่างสงบร่มเย็นช่วงไหนที่มีวิกฤตบ้านเมืองมีอะไรขึ้นมาชื่อของพระสยามเทวาธิราชก็จะผุดขึ้นมาในข่าวหรือว่าในความคิดของพวกเราบ่อยๆนะคะประเด็นคือถ้าเราไปดูเอกสารในประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นว่าชื่อของพระสยามเทวาธิราชเนี่ยสืบค้นไปได้เก่าที่สุดก็คือในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เท่านั้นเองก่อนหน้านี้ไม่เคยมีชื่อของพระสยามเทวาธิราชปรากฏมาก่อนเลยแปลว่านี่คือเทวดาที่เพิ่งจะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่4หรอเป็นเทวดาองค์ใหม่มากๆหรอแล้วใครเป็นคนสร้างใช่รัชกาลที่4เป็นคนสร้างไหมสร้างขึ้นมาทำไมสรุปแล้วเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าอันนี้วิวต้องบอกทุกคนเลยว่าใช่ค่ะชื่อของพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่4เป็นชื่อที่รัชกาลที่4ตั้งขึ้นด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามนะคะคอนเซปต์ของพระสยามเทวาธิราชเนี่ยไม่ใช่คอนเซปต์ใหม่ค่ะคอนเซปต์ของเทวดาที่ปกปักรักษาบ้านเมืองหนึ่งเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่เก่าแก่มากเพราะว่าความเชื่อของคนไทยเราเนี่ยแต่เดิมเราเคยนับถือผีมาก่อนใช่ไหมดังนั้นความคิดแนวคิดที่ว่าบริเวณพื้นที่หนึ่งเนี่ยจะคอยมีผีหรือมีเทวดาปกปักรักษาเป็นเรื่องปกติมากในความคิดของคนไทยเราคนอยุธยาหรือคนสุโขทัยหรือคนแบบยุคสมัยไหนที่อยู่ในดินแดนบริเวณประเทศไทยปัจจุบันนะคะซึ่งเวลาที่บอกว่าผีเนี่ยนะคะคนโบราณหรือว่าคนบริเวณอุษาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคำว่าผีกับเทวดาเนี่ยบางทีเป็นสิ่งเดียวกันนะคือผีไม่ได้แปลว่าผีแบบแห่หลอกแห่อย่างเดียวเขาหมายถึงวิญญาณของบรรพบุรุษซึ่งมีทั้งผีที่ดีและมีทั้งผีที่ร้ายกลุ่มผีที่ดีก็จะเป็นพวกเทวดาทั้งหลายเป็นพวกผีบ้านผีเมืองที่คอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่ถึงขนาดที่ว่าตอนหลังๆที่มีศาสนาต่างๆเข้ามาในดินแดนบริเวณนี้ถ้าเราไปดูภาษาที่เก่ามากๆเราจะเห็นว่าเรายังเรียกเทพเจ้าเนี่ยว่าผีกันอยู่เลยนะคะอย่างมีนามปากกาหนึ่งถ้าใครเรียนพวกวรรณกรรมไทยจะเคยได้ยินชื่อว่านายผีนี่คือไม่ใช่มิสเตอร์ผีนะแต่นายผีหมายถึงเจ้าแห่งผีทั้งปวงซึ่งเขาตั้งนามปากกานี้ขึ้นมาจากพระศิวะนะคะเขาถือว่าเป็นนายแห่งผีทั้งปวงถ้าเราไปดูภาษาเก่าๆเราจะเห็นว่านายผีหรือว่าผีแห่งเขาหลวงผีเขาพระสุเมนหมายถึงเทวดาหมายถึงเทพทั้งนั้นเลยค่ะทีนี้เราเข้าใจคำว่าผีในสมัยโบราณแล้วเราก็จะต้องรู้ว่าในสมัยโบราณในแต่ละเมืองเขาก็ต้องมีผีที่คอยปกป้องปกปักรักษาเมืองอยู่แล้วนะคะแค่ผีที่ปกปักรักษาเมืองในสมัยนั้นยังไม่ได้มีชื่อว่าพระสยามเทวาธิราชค่ะเนื่องจากสมัยก่อนเราอยู่กันเป็นรัฐแบบโบราณไงอยู่เป็นเมืองอยุธยาอยู่เป็นเมืองสุโขทัยอยู่เป็นเมืองพิจิตรเมืองพะเยาเมืองนู่นเมืองนี่แล้วก็เหมือนมีความสัมพันธ์กันแบบว่านี่เป็นเมืองในปกครองของเมืองนี้นะแต่เราไม่ได้มีคอนเซปต์ของการเป็นประเทศของการเป็นรัฐแบบรัฐสยามหรือว่าประเทศไทยแบบปัจจุบันนะคะพื้นที่บริเวณเอเชียแถบๆนี้มันไม่ได้มีคอนเซปต์นั้นไม่ว่าจะเป็นไทยลาวพม่าเขมรเขาไม่ได้มีคอนเซปต์ความเป็นประเทศเขมรความเป็นประเทศลาวความเป็นประเทศพม่าไม่จ้ามันคือคอนเซปต์ของอาณาจักรนั้นๆซึ่งอยู่ที่เมืองนั้นๆและอาณาจักรนั้นๆมีเมืองในปกครองต่างๆดังนั้นเราจะยังไม่ได้มีผีที่ปกป้องประเทศไทยทั้งประเทศเพราะคำว่าประเทศไทยยังไม่เกิดและคำว่าสยามก็ยังไม่เกิดสมัยนั้นเราก็จะเป็นคอนเซปต์ของผีบ้านผีเมืองมากกว่าเช่นในสมัยสุโขทัยก็จะมีพระกระพุงผีเป็นผีที่เป็นผู้เป็นใหญ่ที่สุดในภูเขาเห็นไหมว่าก็จะไม่ได้มีชื่อเฉพาะเจาะจงแต่คนสุโขทัยเขาก็จะรู้กันว่าพระกระพุงผีเนี่ยคอยปกปักรักษาเมืองสุโขทัยให้อยู่เย็นเป็นสุขนะและคอนเซปต์นี้ก็สืบต่อมาจนกระทั่งถึงในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยเราจะไม่ได้เรียกสิ่งว่าผีแล้วเพราะว่าเรารับคอนเซปต์จากศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาเยอะเรารับคอนเซปต์จากนู่นนี่นั่นมาเยอะคือการเรียกผีเนี่ยมันดูเป็นแบบภาษาพื้นบ้านเกินไปละเราจะเริ่มเห็นว่าเราเริ่มมีการยกระดับผี
ผีของเราให้ดูเป็นเทพมากขึ้นดังนั้นผีที่ปกปักรักษาบ้านเมืองเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อค่ะเรียกเป็นพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองแทนซึ่งเราจะเห็นสิ่งนี้ได้ชัดเจนมากจากพวกวรรณกรรมทั้งหลายนะคะอย่างเวลาที่เราไปดูแบบลิลิตองค์การแช่งน้ำอย่างเงี้ยในบทแช่งน้ำก็จะมีแบบขอให้พระเสื้อเมืองขอให้พระทรงเมืองมาเป็นพยานว่าคนคนนี้จะไม่ทรยศคดโกงต่อบ้านเมืองหรือถ้าเราไปดูในรามเกียรติ์เราก็จะเห็นเรื่องของพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่ปกปักรักษากรุงลงกาแล้วหนุมานต้องไปสู้กับพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองก่อนจะบุกเข้าไปในกรุงลงกาซึ่งความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่เรามีกันแล้วก็เชื่อกันในแทบจะทุกเลเวลของคนในดินแดนบริเวณนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านธรรมดาไปจนกระทั่งถึงระดับเจ้าอย่างแบบถ้าเราไปดูบันทึกของหม่อมเจ้าภูมิพิสมัยดิษฐกุลเราก็จะเห็นว่าท่านก็จะบันทึกเอาไว้เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยเคยโดนรุกรานมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเกือบจะสูญสิ้นอิสรภาพมาก็เยอะแต่เราเนี่ยรอดพ้นพยันตรายมาได้ก็เพราะว่ามีเทวดาเนี่ยคอยปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีชื่อของเทวดานั้นๆแบบเป๊ะๆและเป็นเทวดาที่ปกป้องทั้งประเทศสยามจริงๆเพราะคอนเซ็ปต์ของความเป็นแบบสยามเนี่ยมันเพิ่งจะมาเกิดช่วงแบบรัชกาลที่3รัชกาลที่4เองตอนที่ชาวตะวันตกเนี่ยเริ่มเข้ามาเหมือนแบบล่าอาณานิคมมากขึ้นเริ่มเข้ามายุ่งกับเรามากขึ้นแล้วทางนั้นเขามีคอนเซ็ปต์ของการขีดแผนที่กันไงว่าอันนี้คือพื้นที่ของฉันนี่คือประเทศนั้นประเทศนี้แถวเนี้ยเราก็เลยต้องมีคอนเซ็ปต์ของความเป็นประเทศกันมากขึ้นแล้วพอเรามีคอนเซ็ปต์ของความเป็นประเทศมากขึ้นผีที่คอยปกป้องเมืองก็เลยต้องได้รับการเลื่อนขั้นนะคะให้ขึ้นไปเป็นผีที่ปกป้องประเทศทั้งประเทศแทนในสมัยรัชกาลที่4พระองค์ก็เลยมีพระราชดำริให้สร้างเทพองค์นั้นไว้สำหรับสักการะบูชานะคะแล้วพระองค์ก็ถวายนามให้กับเทวดาองค์นั้นว่าพระสยามเทวาธิราชนี่แหละค่ะหลังจากนั้นเราก็เลยรู้จักพระสยามเทวาธิราชในฐานะเทวดาคู่บ้านคู่เมืองหรือบางคนก็จะเรียกว่ารู้จักในฐานะผีหลวงมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะฟังดูแบบนี้นะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อ 100% วิวฟันธงและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองเลยเหมือนที่เขากล่าวอ้างกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ใช่ค่ะคือ2เรื่องนี้มันไปควบคู่กันไงทุกคนดังนั้นเรามาดูในบริบทการเมืองดีกว่าว่าแล้วการเมืองเนี่ยส่งเสริมให้เกิดพระสยามเทวาธิราชขึ้นมาได้ยังไงนะคะเริ่มจากอย่างแรกเลยคือต้องบอกว่าในยุคสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ขึ้นครองราชย์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่การเมืองไทยเปราะบางมากค่ะมีความขัดแย้งเต็มไปหมดทั้งความขัดแย้งภายในแล้วก็ความขัดแย้งภายนอกด้วยเอาภายในก่อนภายในง่ายๆเลยคือช่วงนั้นเนี่ยมีตระกูลหนึ่งที่มีอำนาจเยอะมากๆนะคะก็คือตระกูลบุญนาคค่ะซึ่งมีอำนาจถึงขนาดที่สามารถแบบแทบจะควบคุมราชบัลลังก์ได้ระดับหนึ่งสามารถบอกได้ว่าจะให้คนนี้เป็นรัชทายาทคนนี้ขึ้นปกครองแผ่นดินต่ออะไรต่อนะคะเพราะว่าเป็นขุนนางใหญ่แล้วก็อยู่มาหลายรัชสมัยค่ะทีนี้ความพีคมันมาอยู่ในสมัยปลายรัชกาลที่2รัชกาลที่3แล้วก็รัชกาลที่4ค่ะการผลัดแผ่นดินตอนนั้นเนี่ยมันมีความเอะกันอยู่เพราะว่าในสมัยปลายรัชกาลที่2เนี่ยนะคะขุนนางก็เถียงกันค่ะว่าใครจะได้ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่3ของไทยระหว่างลูกของหม่อมห้ามกับลูกของพระมเหสีหลักซึ่งลูกของพระมเหสีหลักเนี่ยอายุน้อยกว่าแถมลูกของหม่อมห้ามเนี่ยนะยังค้าขายด้านสำเภาด้านอะไรเชี่ยวชาญอีกสุดท้ายตอนนั้นเลือกมาได้เป็นพระองค์เจ้าชายทัพซึ่งเป็นลูกของหม่อมห้ามนะคะก็คือขึ้นมาเป็นรัชกาลที่3ของไทยทีนี้พอขึ้นมาปุ๊บนะคะลูกชายของพระมเหสีหลักซึ่งเดี๋ยวจะกลายมาเป็นรัชกาลที่4เนี่ยก็ออกไปบวชยาวๆเลยในขณะที่รัชกาลที่3ก็ปกครองบ้านเมืองไปทีนี้ตอนรัชกาลที่3สวรรคตเนี่ยนะคะพระองค์ไม่ได้มีลูกชายไว้เป็นรัชทายาทต่อดังนั้นคำถามก็กลับมาอีกครั้งนึงว่าแล้วใครล่ะจะได้ขึ้นปกครองเป็นรัชกาลที่4ของไทยต่อระหว่างกรมวชิรยานภิกขุหรือว่ารัชกาลที่4ซึ่งบวชอยู่นานมากๆแล้วแทบจะไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองไม่ได้มีอะไรเลยกับน้องชายรัชกาลที่3อีกองค์นึงนะคะก็คือกรมขุนอิสระเรศรังสรรค์คือทั้ง2องค์นี้เป็นน้องชายรัชกาลที่3ทั้งคู่หลายๆคนจะบอกว่าถ้าเทียบความสามารถตอนนั้นแล้วเนี่ยนะกรมขุนอิสระเรศรังสรรค์เนี่ยดูเหมาะสมกว่าแข็งแกร่งด้านการทหารด้านการปกครองด้วยในขณะที่รัชกาลที่4บวชอยู่ยาวๆไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีเส้นสายทางการเมืองเท่านะคะเขาก็บอกกันว่าตระกูลบุญนาคเนี่ยไม่ได้อยากให้กรมขุนอิสระเรศรังสรรค์ขึ้นค่ะเพราะมีอำนาจทางการเมืองมากเกินไปเดี๋ยวคุมไม่อยู่ก็เลยไปสนับสนุนกรมวชิรยานภิกขุจนกระทั่งได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะคะฟังดูแล้วเหมือนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมเพราะว่ารัชกาลที่4กับตระกูลบุญนาคก็ดูส่งเสริมกันมาแต่นักวิชาการเนี่ยเขาวิเคราะห์กันบอกว่ารัชกาลที่4เองก็ทรงรู้ค่ะว่าตระกูลบุญนาคเนี่ยมีอำนาจมากเกินไปดูครอบงำราชบัลลังก์มากเกินไปดังนั้นตลอดระยะเวลาการครองราชย์พระองค์ก็ต้องพยายามทำหลายๆอย่างเพื่อไม่ให้ตระกูลบุญนาคมีอำนาจมากขนาดนั้น
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งกรมขุนอิสระเรศรังสรรค์ขึ้นเป็นวังหน้าแล้วไม่ใช่วังหน้าธรรมดาแต่เป็นวังหน้าที่แทบจะมีอำนาจเท่ากษัตริย์คือเป็นสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อช่วยค้ำจุนบัลลังก์ช่วยคานอำนาจกับตระกูลบุญนาคหรือรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะคะแต่ใดๆก็ตามอันนี้ก็เป็นปัจจัยภายในหนึ่งที่จะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหการเมืองภายในก็เดือดนะและยังไม่พอการเมืองภายนอกช่วงนั้นก็เดือดเหมือนกันค่ะเพราะว่าในยุคสมัยรัชกาลที่4คือยุคที่ชาติตะวันตกเขาล่าอาณานิคมกันอย่างโหดแล้วแต่ละชาติก็คือเข้ามามีอำนาจในสยามตอนนั้นเยอะมากมีทั้งเข้ามาค้าขายทั้งส่งมิชชันนารีเข้ามาทั้งอะไรเข้ามาคือชนชั้นนำของสยามในคิ้วกระตุกกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3แล้วว่านี่ภัยใหม่เนี่ยเริ่มมาแล้วเรื่องจะมารบกับพม่ารบกับเขมรรบกับอะไรนี่มันเรื่องโบราณละตอนนี้ที่น่ากลัวกว่าคือชาติตะวันตกคิดดูขนาดจีนซึ่งยิ่งใหญ่มากๆในยุคสมัยนั้นยังโดนสงครามฝิ่นไปอะไรไปเละเทะไปแล้วเรียบร้อยดังนั้นชนชั้นนำของสยามตอนนั้นก็ต้องพยายามประนีประนอมกับชาติตะวันตกเจรจาไปทำสนธิสัญญาไปเปิดการค้าเสรีแก้กฎหมายทำนู่นทำนี่ทำเยอะมากเหมือนที่เราก็รู้กันนะใดๆก็ตามวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นกันสิ่งที่เราต้องการให้ทุกคนเห็นคือเห็นไหมว่าตอนนั้นการเมืองวุ่นวายมากทั้งภายในทั้งภายนอกเลยดังนั้นรัชกาลที่4ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างทุกสิ่งอย่างนี้และเป็นคนต้องปกครองประเทศสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการปกป้องอธิปไตยของชาติดังนั้นพระองค์ก็จำเป็นจะต้องสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ประชาชนตอนนั้นที่ยังไม่ได้มีคอนเซปต์ของความเป็นประเทศขนาดนั้นยังมีความรู้สึกของแบบว่าฉันเป็นคนเมืองนี้ฉันเป็นคนเมืองนั้นเนี่ยต้องมารู้สึกว่านี่คือชาติของเรานี่คือสยามเราจะต้องหวงแหนแล้วก็รักษาความเป็นสยามให้ได้มากที่สุดอย่างคำว่าสยามเนี่ยนะคะก็มาใช้อย่างเป็นทางการกันในสมัยรัชกาลที่4ค่ะถามว่าคำว่าสยามเพิ่งเกิดหรือเปล่าไม่นะคะคำว่าสยามเกิดก่อนหน้านี้ละแต่ว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยเรียกตัวเองว่าชาวสยามค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกชาวตะวันตกมากกว่าที่แบบเข้ามาแล้วก็ดินแดนบริเวณนี้คือพวกชาวสยามนะในขณะที่คนไทยเนี่ยจะเรียกตัวเองว่าไทยแบบยังไม่มียอยักษ์นะไทยแบบมียอยักษ์เป็นเรื่องทีหลังเรื่องสมัยแบบจอมพลปอะไรนู่นเลยใดๆก็ตามในสมัยนั้นเนี่ยก็มีการเริ่มกันว่าเราเรียกตัวเองว่าสยามดีกว่าเพราะว่าไทยเนี่ยหมายถึงชนชาติแค่ชาวไทยเฉยๆในขณะที่ชาวสยามเนี่ยอาจจะหมายรวมถึงยวนลาวเขมรอะไรที่บางส่วนเนี่ยก็อยู่ภายใต้การปกครองของไทยตอนนั้นและบางส่วนก็เป็นคนที่มาอาศัยอยู่ในดินแดนของสยามทีนี้กลับมาที่เรื่องของพระสยามเทวาธิราชนะคะหลายๆคนก็เลยวิเคราะห์ว่าหรือว่าการเกิดพระสยามเทวาธิราชนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในการพยายามป้องกันไม่ให้สยามเนี่ยตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกคือโอเคสมัยก่อนเราก็มีผีบ้านผีเรือนผีเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองอยู่แล้วแต่มันไม่ได้เป็นคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนไงและผีเหล่านั้นก็ปกป้องเป็นเมืองไม่ได้ปกป้องทั้งประเทศที่เพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่เป็นไปได้ไหมที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4จะเอาคอนเซ็ปต์ของผีบ้านผีเมืองเดิมมาแล้วก็สร้างเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาทั้งประเทศเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าเอาละเราเป็นปึกแผ่นเดียวกันแล้วเราไม่ใช่แค่เป็นคนเมืองในเมืองนึงแล้วนะและมีเทวดาอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปกป้องคุ้มครองเราอยู่แล้วหลายคนนี่ก็ยังวิเคราะห์ต่อนะคะบอกว่าหรือว่านี่จะเป็นหนึ่งในวิธีการลดบทบาทของตระกูลบุญนาคด้วยเพราะว่านอกจากพระสยามเทวาธิราชจะปกป้องปกปักรักษาบ้านเมืองแล้วเนี่ยยังเป็นเทวดาที่คุ้มครองแล้วก็อารักษ์องค์พระมหากษัตริย์เองดังนั้นมันก็จะมีความแบบผูกพันกันระหว่างองค์กษัตริย์กับความเป็นประเทศความเป็นชาติแล้วก็มีความแบบชอบธรรมในการปกครองมากขึ้นด้วยเพราะว่าถือว่าได้รับการ approve จากเทวดาว่าเป็นผู้ที่จะปกครองบ้านเมืองแล้วก็ทำให้บ้านเมืองสงบสุขเหมือนกับที่พระสยามเทวาธิราชอาจจะอวยพรให้หรือว่าคุ้มครองทั้งหมดนี้อยู่ทีนี้ประเด็นคือแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจของเรื่องนี้มาจากไหนอันนี้มีคนตีความไว้หลากหลายมากนะคะมีตั้งแต่อย่างแรกเลยคือตามเรื่องผีบ้านผีเมืองอย่างที่2เขาก็บอกว่าอาจจะได้จากพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองก็ได้นะอย่างที่3เขาบอกว่าทั้งหมดเนี้ยอาจจะอินสไปร์มาจากการที่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระเจ้าลูกยาเธอหลายพระองค์เนี่ยประสบอุบัติเหตุคือขับรถม้ากันแล้วแบบเหมือนรถม้าคว่ำนะคะแต่ว่าไม่มีใครเป็นอะไรเท่าไหร่ดังนั้นพระองค์ก็อาจจะรู้สึกว่ามีเทวดาปกป้องรักษาพระองค์อยู่แน่ๆหรือบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางตะวันตกค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางตะวันตกเริ่มมายุ่งกับเราเยอะแล้วใช่ไหมโดยเฉพาะอังกฤษนะคะซึ่งยุคนั้นเข้ามาแบบมาทำสนธิสัญญามาอะไรทีเนี้ยอังกฤษในยุคสมัยนั้นน่ะเขาก็มีเทพีที่ปกป้องบ้านเมืองเขาเหมือนกันชื่อบริเตเนียเป็นเทพีประจำชาติที่เกิดมาตั้งแต่สมัยควีนอลิซาเบธที่1แล้วก็ดูมีความคอนเซปต์คล้ายคลึงกับพระสยามเทวาธิราชพอสมควรประกอบกับในช่วงศตวรรษที่19ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยครองราชย์พอดีเนี่ยนะคะหลายๆชาติในโลกตอนนั้นเขาก็มีความแบบกำลังสร้างชาติกันอยู่อะไรกันอยู่เขาก็ชอบสร้างบุคลาธิสถานคือการทำให้คำว่าชาติมันดูเป็นรูปธรรมมากขึ้นผ่านการสร้างรูปปั้นสร้างอะไรใด
อย่างในฝรั่งเศสก็มีการสร้างรูปปั้นมาริอานขึ้นมาเป็นตัวแทนของเสรีภาพเป็นสัญลักษณ์แทนการปฏิวัติฝรั่งเศสดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไทยเราก็มีความเชื่อเรื่องผีบ้านผีเมืองมีความเชื่อเรื่องพระซื่อเมืองพระทรงเมืองอยู่แล้วแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นรูปธรรมขนาดนั้นพอเห็นว่าฝรั่งเขาก็มีเหมือนกันก็เลยอาจจะอินสไปร์ให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยสร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้นมาตอกย้ำความเชื่อตรงนี้อีก1ชั้นก็ได้เหมือนกันค่ะคำถามคือแล้วปัจจุบันเนี่ยพระสยามเทวาธิราชอยู่ที่ไหนถ้าสมมติว่าเราอยากสักการะพระสยามเทวาธิราชพอจะเป็นไปได้ไหมอันนี้วิวก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นองค์จริงนะยากมากและมากๆค่ะเพราะว่าองค์จริงเนี่ยประดิษฐานอยู่ในพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวังเป็นพระที่นั่งฝ่ายในไม่ได้เป็นโซนที่เปิดให้เที่ยวชมแบบพระบรมมหาราชวังตรงที่นักท่องเที่ยวเดินได้นะคะดังนั้นการที่คนทั่วไปจะได้เข้าไปเนี่ยน่าจะมีโอกาสน้อยถึงแทบจะเรียกได้ว่า0เลยส่วนตัววิวเนี่ยต้องบอกว่าเคยโชคดีมากๆและมากๆในตอนที่เรียนที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาเคยมีครั้งหนึ่งที่คณะเนี่ยทำเรื่องแบบพิเศษให้เข้าไปศึกษาพวกสถาปัตยกรรมในฝ่ายในก็เลยเคยมีโอกาสได้เห็นองค์จริงเนี่ย1 ครั้งท้วนนะคะและคิดว่าชีวิตนี้น่าจะไม่ได้เห็นอีกแล้วส่วนประชาชนทั่วไปถามว่าเห็นได้ไหมคิดว่าก็โอกาส once in a lifetime เหมือนกันแต่ต้องเกิดทันปี 2525 เพราะตอนนั้นมีการฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีตอนนั้นเนี่ยเคยมีการนำเอาพระสยามเทวาธิราชองค์จริงเนี่ยนะคะออกมาให้ประชาชนเนี่ยสักการะบูชากันค่ะดังนั้นใครเกิดทันในยุคนั้นและได้เห็นก็คือน่าจะเป็นครั้งหนึ่งและครั้งเดียวในชีวิตเลยนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ค่ะว่าหลังจากนี้จะมีการนำเอาพระสยามเทวาธิราชออกมาให้ประชาชนได้สักการะอีกไหมนะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งสักการะสำคัญมากๆของประเทศที่น่าจะไม่ได้อัญเชิญออกมาบ่อยๆง่ายๆนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราในฐานะประชาชนทั่วไปจะหมดสิทธิ์ 100% แบบเห็นไม่ได้เลยคือถ้าเป็นสมัยโบราณคงเป็นแบบนั้นแต่เราทุกวันนี้อยู่ในยุคสมัยที่มีรูปถ่ายแล้วดังนั้นมีรูปถ่ายของพระสยามเทวาธิราชองค์จริงอยู่ไม่กี่รูปที่เราสามารถดูได้แต่ก็ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าองค์จริงหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็อาจจะเห็นชัดกว่าการที่ไปนั่งอยู่ณพระที่นั่งนั้นแล้วมององค์จริงด้วยเพราะว่าไกลมากค่ะทุกคนในฐานะคนสายตาสั้นบอกเลยว่าเห็นองค์จริงอะแต่ไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยนะคะและสำหรับใครที่อยากสักการะพระสยามเทวาธิราชเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในประเทศเราเนี่ยมีพระสยามเทวาธิราชองค์จำลองหลายต่อหลายองค์ที่เราสามารถไปสักการะได้นะไม่ว่าจะเป็นที่พิพิธภัณฑ์สักทองที่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกับอีกองค์นึงซึ่งพิเศษเลยนะคะเป็นท่านั่งไม่ใช่ท่ายืนเหมือนกับองค์ที่เราเห็นรูปกันก็จะเป็นองค์เดียวกับที่อยู่ในตราธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้สามารถไปดูได้ที่ศูนย์การเรียนรู้แบงก์ชาตินะคะแล้วก็จริงๆเคยมีพระสยามเทวาธิราชที่ประชาชนร่วมกันสร้างขึ้นมาเองด้วยนะแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นรูปหล่อขึ้นมานะคะจะเป็นเหรียญค่ะคือเหรียญพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นพระสยามเทวาธิราชเหมือนกันค่ะนอกจากนี้ก็จะมีอีกองค์นึงนะคะที่หน้าตาจะไม่ได้เหมือนพระสยามเทวาธิราชที่วิวให้ดูรูปมาตลอดแต่ว่าหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกับพระพักตร์ของรัชกาลที่4องค์นั้นก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราชอีกองค์นึงนะคะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยทรงให้สร้างขึ้นเรียกว่าพระป้ายนะคะหรือว่าเป็นพระสยามเทวาธิราชจำลองเป็นอารมณ์แบบธรรมเนียมจีนที่สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาบรรพบุรุษนะคะองค์นั้นก็จะประดิษฐานอยู่ที่พระราชวังดุสิตค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระสยามเทวาธิราชที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆหลังๆเนี่ยนะวิวค่อนข้างได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพระสยามเทวาธิราชมาบ้างและเป็นข่าวลือในด้านแบบในด้านมืดเชิงลี้ลับต่างๆเช่นพระสยามเทวาธิราชเนี่ยเป็นผีสางในเชิงลึกลับห้ามโดนแสงห้ามโดนอะไรนี่คือสาเหตุที่ประชาชนเห็นไม่ได้แล้วคนก็จะไปลือกันว่าเป็นทางมืดทางลับอะไรแต่ส่วนตัววิวเนี่ยวิวไม่ได้มาฟันธงนะที่นี้นะแต่ว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวเนี่ยจะไม่ค่อยได้เชื่อแนวนี้เพราะว่าถามว่าพระสยามเทวาธิราชโดนแสงได้ไหมก็อย่างที่เราเห็นว่าตอนปี 2525 ก็มีการอัญเชิญออกมาแห่กันมีให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้กันปกติตอนที่เข้าไปเห็นองค์จริงก็โดนแสงปกติไม่ได้มีแบบต้องเก็บใส่ตู้ใส่อะไรให้ไม่โดนแสงนะคะส่วนข่าวลืออีกชุดหนึ่งก็จะบอกว่าเนี่ยพอเป็นเทวดาสายมืดก็ต้องมีการสังเวยมีการอะไรซึ่งพอได้ยินคำว่าสังเวยหลายคนก็เข้าใจว่าต้องมีการแบบเชือดสัตว์มีการใช้อะไรต่างๆซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของคำศัพท์ค่ะคำว่าสังเวยในที่นี้คือบูชาเหมือนปกตินี่แหละแต่ว่าสังเวยด้วยเหมือนอารมณ์ไหว้เจ้าจีนนะทุกคนก็คือหมูเห็ดเป็ดไก่ทำนองนั้นนะคะเป็นการสังเวยเชิงนั้นมากกว่าดังนั้นก็ไม่ได้แปลว่าการสังเวยจะต้องเป็นในทางมืดอะไรส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนจะลือกันก็เรื่องของการที่พระสยามเทวาธิราชมีพระพักตร์คล้ายๆรัชกาลที่4นี่แหละว่าเป็นการกักขังวิญญาณหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะเมื่อกี้เล่าไปแล้วว่าองค์นั้นเป็นองค์จำลองค่ะแล้วก็เป็นในเชิงของการบูชาบรรพบุรุษเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยก็มองว่าพระสยามเทวาธิราชคือเทวดาผู้ปกป้องบ้านเมืองซึ่ง
คอนเซปต์ไทยก็คือผีบรรพบุรุษอยู่แล้วอ่ะดังนั้นก็ไม่แปลกที่พระองค์จะสร้างรูปพระสยามเทวาธิราชจำลองให้เป็นพระพักตร์เหมือนกับรัชกาลที่ 4ในฐานะบรรพบุรุษที่ปกปักรักษาบ้านเมืองเช่นเดียวกันในฐานะแบบบูรพกษัตริย์ค่ะเอาว่าอันนี้ก็คือความเห็นของวิวนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ